สวัสดีครับเพื่อนๆพบกันในเกม MWT Tank Battle กันอีกหนึ่งครั้งนะครับผม ขออภัยนะครับช่วงนี้อากาศร้อนเหลือเกินคอแห้งนะครับเสียงแหบนะครับวันนี้ครับผมจะมาเล่นรถถังเทียร์หนึ่งกันบ้างนะและหลายคนนะครับน้องๆมือใหม่ๆถามเข้ามานะครับว่ารถถังเทียร์หนึ่งนะครับที่ใช้ทองซื้อเนี่ยเจ้า VZ นะครับ1204เนี่ยมันยังใช้ดีอยู่ไหมสมัยก่อนเนี่ยบอกได้เลยว่ามันเป็นรถถังที่ใช้ดีมากๆนะครับนะและหลายคนก็ยอมนะครับใช้ทองแลกเพื่อที่จะมาซื้อคือพูดง่ายๆว่ารถถังเทียร์หนึ่งเนี่ยที่เป็นรถถังทองที่คนนิยมใช้กันมากๆเลยนะครับก็จะเป็น T55 AMD นะครับซึ่งคันนี้ก็ถือได้ว่าเป็นรถที่ดีเลยและรองลงมาก็คือเป็น VZ นะครับ1204นะครับคันนี้เลยนะครับคันที่ผมกำลังจะพูดถึงนี่นะครับแต่ผมจำไม่ได้แล้วนะครับว่าใช้ทองซื้อประมาณเท่าไหร่เพราะว่าผมมีนานแล้วนะครับก็ใช้ฟาร์มในระดับเทียร์หนึ่งได้ค่อนข้างดีนะครับในตระกูล VZ 120นะครับยังมีอีก2คันนะครับนี่ก็คือคันนี้ครับ VZ 120ธรรมดานะครับVZ 121นะครับนะธรรมดานะผมว่ามันคล้ายๆกันนะอาจจะเป็นรุ่นที่พัฒนามาก่อนหน้านะครับแล้วก็เป็น VZ 120ธรรมดานะครับคันนี้เลยเนี่ยอันนี้น่าจะชัดเจนมากกว่านะครับนะก็คือคันนี้น่าจะใช้เงินซื้อนะครับถ้าจำไม่ผิดหรือเปล่านะครับก็อัตราการรีโหลดนะครับ 6.5 นะครับผมแล้วก็อุปกรณ์เนี่ยไม่มีกล้องจับความร้อนนะครับแล้วก็มีตัวลดอัตราการรีโหลดนะครับซึ่งเป็นรถถังที่เป็น VZ 120นะครับวันนี้ครับผมจะมาพูดถึง VZ 1204ครับน่าจะเป็นรุ่นท็อปสุดนะครับของเทียร์นี้แล้วล่ะนะครับรุ่นท็อปของรุ่นนี้อะไรประมาณนี้นะครับเรามาดูกันที่ส่วนของอุปกรณ์ครับมันมีกล้องมองกลางคืนเฉยๆนะครับทุกคนข้อเสียเลยไม่มีกล้องจับความร้อนนะครับแล้วก็ยังมีตัวลดอัตราการรีโหลดอยู่นะครับแล้วก็จะมีลูกกระสุนให้เลือกครับเป็นลูกฮีทนะครับระดับมาร์ค3แล้วก็ลูกเจาะเกราะนะครับระดับมาร์ค2นะครับผมแล้วก็มีลูกฮีทระดับมาร์ค1ให้เลือกใช้นะครับในส่วนของการอัปเกรดนะครับเวิร์กช็อปนะครับเนื่องจากว่าเป็นเทียร์1ใช้ฟาร์มแบบทั่วๆไปผมเลยไม่ได้เน้นอะไรมากนะครับอัปเกรดมาแค่เป็นมาร์ค2เริ่มต้นเท่านั้นนะครับนะมาร์ค2เริ่มต้นเท่านั้นนะครับเรามาดูส่วนของอำนาจการยิงกันบ้างครับวันนี้ติดกระสุนมาให้ดูทั้งหมด3แบบเลยนั่นก็คือกระสุนระดับมาร์ค3นะครับเป็นลูกฮีทอัตราการเจาะเกาะอยู่ที่800นะครับดาเมจอยู่ที่ 11,000 คือผมมองว่าดาเมจมันค่อนข้างน้อยนะครับเมื่อก่อนเนี่ยคือผมจำไม่ได้จริงๆนะครับเรามาดูลูกที่2ที่ผมติดไปนะครับเป็นลูก APPS นะครับผมก็คือลูกเจาะเกราะนั่นเองนะครับดาเมจ 10,000 ครับอัตราการเจาะเกราะอยู่ที่263เองนะครับคือน้อยนะครับต่อไปครับลูกฮีทนะครับระดับมาร์ค1คือลูกเริ่มต้นเลยนะครับถ้าเพื่อนๆจะอัพเล่นก็เจาะเกราะ400นะครับผมว่ามองว่าอัพเล่นได้นะเพราะว่าใช้ตัวอัพสีเขียวนะครับไม่แพงนะครับแล้วก็ดาเมจอยู่ที่ 11,000 คือก็ต้องดูเลยครับนะมาพร้อมปืนกลครับ 7.62 แล้วก็ 12.7 มิลลิเมตรนะครับเจ้าคันนี้ส่วนประกอบนะครับนะส่วนประกอบสำคัญเอาลืมดูส่วนประกอบทุกคนเดี๋ยวเข้าไปดูก่อนนะครับดูตรงไหนเอ่ยเวิร์กช็อปผมลืมแล้วส่วนประกอบดูตรงส่วนของเกราะเนาะแม่นานๆเข้ามาดูทีรถถังรุ่นนี้ครับเนื่องจากว่าเป็นรถถังที่ใช้ทองซื้อฮะมีเกราะค่อนข้างดีครับด้านหน้ามีเกราะปฏิกิริยาครับสีแดงแปะอยู่ด้วยนะเป็นชิ้นเล็กๆนะครับเรียงต่อกันพอประมาณนะครับด้านหน้าเป็นเกราะรีดเนื้อผสมนะครับซึ่งมีความหนาพอสมควรเลยแบบนี้ครับด้านข้างครับเป็นแผ่นยางนะทุกคนป้องกันแรงระเบิดนี่ครับอะไรประมาณนี้ปอมปืนครับมีเกราะปฏิกิริยาแล้วก็เกราะเหล็กนะครับผมก็คือหนาสำหรับป้อมปืนนะครับชิ้นส่วนสำคัญครับชิ้นส่วนสำคัญที่จัดเรียงอยู่ด้านล่างนะถังเชื้อเพลิงอยู่ด้านหน้าครับรางกระสุนครับอยู่ตรงกลางพอดีเลยนะครับ2จุดนะครับ3จุดเล็กๆนะครับประมาณนี้นะครับรถถังคันนี้เนี่ยคือตอนที่เริ่มเล่นใหม่ๆเนี่ยก็ได้รับความนิยมนะครับได้รับความนิยมพอสมควรเลยแหละนะครับเนื่องจากเป็นรถถังที่วิ่งยิงได้ดีนะครับเลือดนะครับอัปเกรดมาร์ค2อยู่ที่ 33,000 นะครับก็ไม่เยอะพอยังอัพไม่สุดอัตราเดินหน้าอยู่ที่41นะครับอัตราถอยหลังอยู่ที่12ฟังดูน้อยแต่ยังไงมันก็เป็นเทียร์1นะครับทุกคนนะครับถ้าเทียบกับ T55 AMD ครับมาร์ค2เช่นเดียวกันนะทุกคนเวิร์กช็อปครับมาร์ค2เริ่มต้นนะครับเหมือนกันเลยนะครับมีเลือดอยู่ที่
500นะครับมากกว่านิดหน่อยนะครับอัตราเดินหน้าถอยหลังเนี่ยสูสีกันมากนะครับอำนาจการยิงครับลำกล้อง100มิลลิเมตรนี่ครับอันนี้โหลดเร็วกว่านะครับ 4.9 วินะครับผมเนี่ยยังไม่ได้อัพเลยนะครับใส่ลูกฮิตมาอัตราเจาะเกาะ330กว่าดาเมจอยู่ที่10,000ครับนะก็คือประมาณนี้นะเทียบให้ดูกันเฉยๆนะครับรถถังทองส่วนเกราะครับ T5 AMD เกราะด้านหน้าค่อนข้างหนาครับด้านล่างเป็นเกราะรีดเนื้อผสมนะครับด้านบนนะครับเพจบนเป็นเกราะเหล็กนะครับหนามากๆนะครับนะหนามากๆเลยนะครับด้านข้างก็เป็นแผ่นยางเหมือนกันเลยนะครับส่วนชิ้นส่วนครับจัดเรียงคล้ายๆกันเลยครับด้านหน้าเป็นถังเชื้อเพลิงตรงกลางเป็นรางกระสุนครับนะก็แต่ที่แตกต่างกันเลยนะครับถ้าเพื่อนๆอยากจะลงทุนนะครับสิ่งที่แตกต่างกันเลยคือ T5 AMD ครับมีกล้องจับความร้อนทุกคนมันจะได้เปรียบกันตรงนี้แหละนะครับนะคือมองทะลุควันกับมองไม่ทะลุควันเนี่ยเป็นอะไรที่แตกต่างก็พิจารณากันเอาโอเคฮะเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยดีกว่าว่าเจ้า VZ 1204เนี่ยมันยังเล่นได้ดีหรือเปล่าแล้วอารมณ์ในการเล่นมีความรู้สึกยังไงบ้างไปลุยกันเลยครับผมตอนเล่นตอนแรกๆเนี่ยผมใช้เป็นลูกมาร์ค3อย่างเดียวนะครับเพราะตอนแต่ก่อนคือสมัยก่อนเนี่ยใช้ลูกนี้แล้วรู้สึกว่าทำดาเมจได้ดีนะครับอัตราการเจาะเกาะก็สูงนะครับพอมันเล่นดูนะครับเกมนี้คือรู้สึกว่ามันแปลกๆไปนะทุกคนนะครับผมรู้สึกแปลกๆไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่าอาจจะไม่ได้จับนานนะครับคือยิงไปแล้วเนี่ยรู้สึกว่าดาเมจมันจะค่อนข้างได้น้อยนะก็คิดไปเองหรือเปล่าไม่แน่ใจนะทุกคนเดี๋ยวลองไปดูกันครับนะดาเมจมันดูน้อยๆยังไงไม่รู้นะครับหรือว่าใช้ไม่ถูกประเภทก็ไม่รู้นะครับ แต่ส่วนใหญ่รถเทียร์ 1มันก็ไม่ได้หนามากนะครับแล้วก็เป็นรถที่แบบว่าไม่ได้มีอะไรที่ป้องกันระเบิดค่อนข้างเยอะนะครับแต่พอเล่นไปแล้วครับรู้สึกว่ามันฝืดๆขืดๆยังไงไม่รู้นะดาเมจส่วนใหญ่ที่ยิงเข้าไปเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 4,000 5,000 นะครับทุกคนเนี่ยฮะ 4,000 2,000 นะครับเล่นตอนแรกเฮ้ยรู้สึกผิดหวังมากๆเลยนะเอ้ยสมัยก่อนเล่นได้ยังไงยังคิดในใจนะครับว่าเอ้ยสมัยก่อนเราเอามาเล่นได้ยังไงแล้วผมซื้อด้วยทองมาตัดสินใจยังไงถึงได้ซื้อในตอนนั้นนี่ครับเดี๋ยวจะดูไปเรื่อยๆครับนี่ฮะยิงเปรี้ยงโอ้โหบางช็อตนี่ได้น้อยเนี่ยจังหวะนี้เลือดน้อยๆนะครับดูครับบางทียิงไปปุ๊บเนี่ยโอ้โหดาเมจ1,000 กว่าโคตรน่าเสียดายอ่ะจริงๆแล้วน่าจะแตกนะครับอาจจะเป็นเพราะผมโยนยิงโดนจุดที่ไม่สำคัญหรือไปยิงผิดคันแบบประมาณว่าเอาลูกระเบิดไปยิงกับรถที่แบบป้องกันระเบิดดีอะไรประมาณนี้หรือเปล่านะครับก็ต้องดูกันไปเรื่อยๆนะแต่เล่นไปแล้วครับเนี่ยครับจังหวะดีๆเนี่ยยิงส่วนอันนี้เป็น VZ 120นะครับธรรมดายิงเข้าไปดาเมจก็ดีนะขึ้น10,000 กว่าเลยนะครับยิงใส่ด้านหน้าแบบเนี้ยนะครับนะครับก็ทำให้ควรพิจารณานะครับส่วนตัวมองว่าดาเมจเอาแน่เอานอนไม่ได้นะทุกคนแต่จังหวะนี้ซัดเข้าไปครับก็ยังใช้ได้อยู่ยังไงซะเทียร์ 1ก็เล่นสนุกนะทุกคนนะครับเทียร์ 1ก็ยังเป็นรถที่เล่นสนุกใช้ฟาร์มดีฮะนะครับไปต่อครับไปลองกันอีกหน่อยฮะความถึกทนเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ดีเลยแหละนะครับอุ้ยหลบครับมีคนจับเป้าด้วยขีปนาวุธนะทุกคนเดี๋ยวหลบเนี่ยโอ้โหและที่สำคัญนะครับบางครั้งเนี่ยต้องขออภัยด้วยนะทุกคนดูดิพอเล่นไปเล่นมาสัญญาณแดงเฉยเลยนะครับนะเป็นบ่อยนะครับถ้าเล่นเทียร์ 1เนี่ยเป็นบ่อยเลยผมเล่นเทียร์ 1แป๊บเดียวสัญญาณแดงเลยครับพอจะสัญญาณแดงอยู่เรื่อยแต่เพื่อนๆเป็นไหมถ้าเพื่อนๆเป็นก็คอมเมนต์มาบอกเลยนะครับอันนี้ยิงไม่ทันเสียดายจังเลยนะครับยิงไม่ทันครับเล่นไปเล่นมาสัญญาณแดงนะครับเนี่ยเป็นเฉพาะเทียร์ 1เนี่ยเทียร์ 1เทียร์ 2ก็เป็นบ่อยนะครับแต่พอเล่นเทียร์ 3เทียร์ 4ไม่ค่อยเป็นจังหวะก้มเงยครับหรือมุมยิงมุมกดมุมเงยนะครับยิงมุมกดเนี่ยยิงค่อนข้างยากเลยนะเจ้า VZ 1204ตัวนี้มุมกดนี่ค่อนข้างจะน้อยครับนะดูครับจังว่าเป็นยานเกราะนะครับแต่เราก็ยิงด้วยลูกฮีทไงมันน่าโอ้โหอันนี้ทีเดียวแตกเลยคือเราเจอยานเกราะหรืออะไรพวกนี้นะครับยิงด้วยลูกฮีทกับทำดาเมจได้น้อยว่าแล้วก็มาอัพปืนกันเลยครับผมนะเพิ่มกระสุนนะครับของมาร์ค 2เข้าไปหน่อยครับเป็นลูกเจาะเกาะคือแต่ก่อนเนี่ยไม่ได้อัพเลยนะเพื่อนๆดูดิตอนนี้เอามาใช้เลยฮะอัพขึ้นมาสักหน่อยดูซิว่าจะมีความแตกต่างหรือเปล่านะครับใส่เรียบร้อยครับอัพสักนิดนึงครับเหรียญอัพก็ไม่ค่อยจะมีนะทุกคนดีนะมันอัพค่อนข้างถูกครับเอาแค่ไหนก็แค่นั้นนะครับลองให้เพื่อนๆได้เห็นกันเลยนะคือบางทีตัวเองก็คาใจนะครับผมเองก็คาใจนะใช้ลูกฮีทนี่ครับยิงใส่รถถังเล็กๆธรรมดาแต่กลับได้ดาเมจน้อยเดี๋ยวลองลูกเจาะเกาะดูครับว่าเป็นไงใส่มาเลยฮะนะครับใส่มาเลยนะครับเดี๋ยวดูครับตัวเลขอยู่ที่ประมาณนี้ฮะนะครับเดี๋ยวเอาลูก
ปกติไปด้วยดีกว่าไหมนะครับนะเดี๋ยวใส่ลูกปกติไปด้วยดีกว่าเนี่ยชึบได้แค่นี้จริงๆฮะนะครับอัพต่อเลยนะครับคือตอนแรกว่าจะไม่อัพนะเสียดายครับแต่ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับอย่าไปเสียดายเลยนะครับเพราะว่ารถเทียร์1นี่ใช้ฟาร์มนะครับผมเองใช้ฟาร์มประจำนะครับนะใช้ฟาร์มเป็นประจำดาเมจขึ้นมาเป็น 10,000แล้วครับผมระดับ 10,000นะครับเจาะเกาะ200กว่าน่าจะพอใช้ได้ครับความเร็วกระสุนค่อนข้างดีนะครับอารายิงไกลๆเนี่ยจะได้พุ่งหน่อยนะครับเมื่อกี้เนี่ยใช้ลุงฮีทยิงแล้วไม่ค่อยพุ่งเลยนะครับโอเคเรามาดูกันครับหลังจากที่ติดกระสุนมา2แบบครับทีแรกว่าจะติดอันหนึ่งมาด้วยครับไม่เอาดีกว่าครับลองยิงดูครับระยะไกลๆยิงด้วยลูกเจาะเกาะดูที่ดาเมจจะดีขึ้นไหมบึ้มเอ้ยดาเมจดูจะดีกว่านะทุกคนนะครับยิงใส่รถคือตัวหนังสือก็เล็กจังเลยนะมองไม่ถนัดนะครับว่ายิงใส่รถคันไหนนะครับดูเหมือนดาเมจลูกแรกดาเมจดูดีกว่าเฮ้ยลูกที่2ก็อยู่ราวๆ 7,000 นะยังไงก็ดีกว่าดีกว่า 4,000 5,000นะนะครับมี 6,000 ครับปืนกลนะครับทำงานได้ดีนะทุกคนยิงรถถังเทียร์1ด้วยกันยิงเข้าสบายเลยนะปืนกลอ่ะอุ้ยโดนยิงสวนครับโอ้โหจังหวะนี้เจ็บยิงสวนเข้าไปครับไม่โดนโอ้ยิงไกลๆมากไม่ดีครับเนื่องจากความเร็วกระสุนต่ำครับทำให้กระสุนนั้นเกิดความโค้งใช่ผมลืมนึกเรื่องนี้ไปนะครับนี่โดนครับ 5,000 เองนะครับคืออาจจะเป็นด้วยที่ความไกลด้วยนะครับเป้าหมายที่โดนอาจจะโดนจุดที่แบบว่าหนาอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวเข้าไปใกล้ๆหน่อยดีกว่านะครับเดี๋ยวเข้าไปใกล้ๆกันหน่อยดีกว่าดูที่ว่าเป็นไงนะครับไหนๆก็มาเล่นให้ดูกันแล้วนะครับเพื่อนๆจะได้ข้อมูลแบบชัดๆกันไปเลยนะครับเล่นกันแบบเรียวๆ ID นี้เป็น ID หลักของผมนะครับไม่ใช่ ID พิเศษนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยไม่ได้พูดถึงตอนที่อัปเกรดสูงสุดนะครับว่าจะมีเลือดประมาณเท่าไหร่นะแต่ยังไงก็เป็นรถถังทองแหละนะครับมันต้องใช้ดีสิยิงครับนี่ดาเมจขึ้น 10,000แล้วครับเพราะยังชั่วหน่อยนะได้เห็นดาเมจ 10,000กับเขาบ้างนะครับโอ้โหเนี่ยคือยิงไปแล้วนี่ 10,000 มั่ง 1,000 มั่งนะครับคือเอาใจไม่ได้เลยนะคือเขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่าพูดอันเนี้ย 7,000 คือไว้ใจไม่ได้เลยนะครับนะไม่ค่อยสม่ำเสมอดาเมจนะครับไม่ค่อยสม่ำเสมอแต่ถามว่าใช้ดีไหมมันเล่นสนุกนะเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูอีกเกมหนึ่งแบบวิ่งลุยนะครับมันก็เล่นได้ดีนะแต่ข้อเสียอย่าลืมนะครับมันมองไม่ทะลุควันนะครับมีแค่กล้องกลางคืนนะครับไม่มีกล้องจับความร้อนอันนี้ก็เป็นข้อเสียเปรียบเลยฮะเจอรถเร็ววิ่งวนๆนี่แย่เลยนะครับเปิดควันใส่เรามองไม่เห็นเลยนะครับจังหวะนี้ครับยิงครับยิงเข้าเต็มแบบนี้ครับคันเล็กๆนะครับยังได้ดาเมจแค่ไม่กี่พันยิงบึ้มดาเมจ 5,000 7,000 นานๆจะเห็น 10,000 สักทีเนี่ยมองไม่เห็นนะครับเดี๋ยวเดาเอาครับ ยิงแบบเดาๆนี่ครับถ้าเป็นไปได้ข้ามขั้นไปเป็น T55 AMD เลยจะดีกว่านี่ครับนะมุมมองของผมมองว่าอย่างนั้นนะเพื่อนๆหลายคนที่ผมคุยด้วยก็แนะนำมาบ้างนะครับนี่ครับยิงใส่เข้าไปครับก็ถามว่าเล่นได้ไหมมาเล่นได้ครับแต่ว่ามันอาจจะดูเขาเรียกว่าขัดใจกันหน่อยเรามาดูเกมสุดท้ายครับเกมนี้กันแบบเต็มๆฮะเดี๋ยววิ่งเข้าใส่กันเลยดูซิว่าคันนี้มันจะทนทานขนาดไหนเปิดฉากมาครับผมตัดมานี่ให้ดูก็คือเหมือนเดิมครับแดงอีกแล้วสัญญาณนี่ครับตอนเริ่มต้นไม่แดงเลยครับเล่นไปเล่นมาสัญญาณก็แดงเกือกแบบเดิมครับงานนี้ผมใส่ลูกกระสุนมาครบ3แบบเลยครับลูกเริ่มต้นเทียร์ 1ด้วยนะครับนี่ฮะเรามาดูกันครับว่าจะทำดาเมจได้เท่าไหร่นะครับเป็นลูกฮีทครับจะได้พิจารณาว่านะครับเราเล่นถ้าเกิดเล่นสายฟรีเนี่ยจะอัพถึงไหนดีสำหรับลูกกระสุนนะผมมองว่าเป็นมาร์ค 2ก็พอแล้วมั้งมาร์ค 3ไม่ต้องหรอกครับเก็บทรัพยากรไว้ทำอย่างอื่นดีกว่า นะครับใช้ลูกเริ่มต้นกับลูกมาร์ค 2ก็พอแล้วมั้งนะครับเอาฮีทเริ่มต้นมาใช้นะครับแล้วก็เอาลูกเจาะเกาะระดับมาร์ค 2มาใช้น่าจะดีศัตรูอยู่ข้างหลังคันหนึ่งกันทุกคนวนไปหน่อยดินี่ครับวนไปหน่อยก็ดูไม่ช้านะทุกคนเดินหน้าก็41นี่ก็ดูแล้วก็ไม่ได้ช้ามากนะครับก็พอได้นะครับเพราะว่าเทียนี้เองก็ไม่ได้มีรถที่อะไรมากมายนะครับนี่ครับยิงบึ้มโถรถสั่นหน่อยเดียวยิงดินเลยทุกคนพลาดอีกแล้วนัดนี้ครับยิงเข้าเต็มฮะดูครับดาเมจ 5,000 ทุกคนแม่มันบางทีมันก็รู้สึกเสียอารมณ์น่ะนะบึ้มเรียบร้อยครับ 4,000 นะครับก็เป็นลูก
ธรรมดานะนี่ลูกธรรมดานะทุกคนนะครับลูกเทียร์ 1อัพเต็มครับลูกเทียร์ 1อัพเต็มครับก็4-5 พันครับเรามาดูลูกเจาะเกาะกันหน่อยครับเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานี่นะครับนี่ครับปืนกลยิงได้ดีนะยิงเมื่อกี้ยิงไม่โดนเหรอ อะไรเนี่ยเมื่อกี้ยิงไม่โดนเหรอวืดเหรอบึ้มดูดิ5,000นะครับผมนึกว่ายังไงหรือว่ารถมันหนาหรือว่าไม่หรือว่ามันทะลุไปเลยหรือมันยังไงก็ลองดูครับผมเองก็4,000ครับไอ้รถประเภทนี้รถล้อยางนี่ทำไมมันถึกทนโดนยิงครับเลือดหายเหมือนกันเนี่ยโอ้หมุนป้อมปืนโคตรช้าเลยทุกคนอย่างว่านะครับไม่ได้อัพทุกคนอย่าไปซีเรียสนะเราไม่ได้อัพครับโอ้โหจะหมุนช้าจริงฮะผมว่าอัพอุปกรณ์ครบเนี่ยอาจจะเล่นดีกว่านี้นะยิงครับ 5,000นี่ครับลูกจอกเกราะครับยิงระยะไกลรถถังเขาก็แน่นๆนะเรายิงจอกเกราะแบบนี้ครับโอ้นี่ขึ้น10,000ครับถึงได้บอกไงครับว่ามันพอเล่นแล้วรู้สึกว่าดาเมจเอาแน่เอานอนไม่ได้นะบางที 5,000 บางที 6,000 บางที10,000งงจริงๆฮะนะครับกลายเป็นรถถังที่เอาแน่เอานอนไม่ได้แล้วนะต้องพิจารณาดูให้ดีครับผมก็เล่นแบบทั่วไปอะนะไปต่อครับคือแม่ค่อนข้างช้าครับไอ้จังหวะนี้ครับรถคันเล็กๆอีกแล้วทุกคนเดี๋ยวเรามาลองดูครับโอ้ยิงโอ้โหพอยิงปุ๊บจังหวะขึ้นเนินสะบัดครับไม่โดนนี่ครับยิงตรงไหนดีตรงกลางเลยแล้วกันครับมุมนี้ฮะ 7,000ครับโอ้โหแต่ปืนกลยิงจะแตกอยู่แล้วนะยิงสวนเลยครับมาถึงข้างหน้าแล้วฮะเสียดายเนาะถ้าเกิดดาเมจมันยืนพื้นหน่อยก็ดีนะครับอันนี้ 10,000ครับยิงพวกรถถังก็แข่งมันก็ขึ้น 10,000นะลูกฮีทด้วยนะโอ้ 10,000ครับอันนี้ใช้ลูกฮีทระดับมาร์ค 3ครับมันก็อย่างที่บอกฮะเอาแน่เอานอนไม่ได้มั้งหรือผมใช้ผิดประเภทก็ไม่รู้นะครับผมอาจจะใช้ผิดประเภทก็ได้นะครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์เข้ามานะว่าเพื่อนๆเอาไปใช้เล่นแล้วดีไหมสนุกไหมนี่ครับทำดาเมจเป็นยังไงบ้างก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับไปต่อฮะไปครับลุยเลยฮะเดี๋ยวเราลองวิ่งชนดูบ้างดิอัตราการชนเป็นยังไงนะครับเพราะว่าหลายๆคนก็วิ่งเข้าไปบางทีก็วิ่งเข้าไปชนกันเลยนะยิงกันไม่เท่าไหร่ครับวิ่งเข้าไปเหยียบเข้าไปชนกันเดี๋ยวผมลองบ้างนะครับด้านหน้าครับทางขวามือครับมีอยู่2 คันเดี๋ยวจะลองวิ่งยิงและชนดูนะครับแมบเลี้ยวหน่อยพอดีเลยข้างหน้าเรา1 คันครับยิงใส่เข้าไปครับเนี่ย 5,000นี่ครับลูกจอกเกราะนั่นนะครับลูกจอกเกราะระดับมาร์ค 2 5,000นี่ก็ 5,000นี่กิ๊บโอ้โหยิงตูดยิงได้ 5,000เลยทุกคนตูดหนามั้งคันนี้ตามครับต้องใส่ตูดหนานี่ครับเหยียบบึ้มแตกนะครับเลือดก็เหลือน้อยครับยังไม่ชัดเจนจังหวะเหยียบนะครับกูต่อสู้ระเบิดเลยเรามาดูกันต่อฮะมันดาเมจน้อยนะสำหรับผมว่าชนครับอัตราชนแบบนี้ชนแล้วแบบเสยขึ้นมาอยู่ด้านบนครับก็ยังทำได้ไม่ได้ดีเท่าไหร่นะดาเมจ 10,000ครับอันนี้เห็นดาเมจครับลูกมาร์ค 3นะเมื่อกี้อุตส่าห์บอกว่าลูกมาร์ค 3ไม่น่าอัพมาใช้ครับทำไปทำมาเกมนี้ดันยิงดีนะดันยิงเข้าดีซะด้วยเหรอนี่ครับยิงไม่แตกนะชนแตกนะอันนี้นะครับน่าจะเป็นการชนครับชนแล้วคู่ต่อสู้แตกพอดีครับเลือดเหลือน้อยทึบยิงโอ้โหไม่โดนอีกแล้วโดนดินแม่รถมันยุบยาบโดนดินเฉยเลยโดนพื้นครับงัดพื้นไป1 ทียิงครับไม่ถนัดกับกำลังขึ้นโค้งครับดีเห็นก่อนครับยิงใส่เข้าไปครับพอยังเป็นพันยิงพวกล้อยางนี่เป็นพันต้องใส่เขามีเกราะคอมโพสิตหรือเปล่ากันระเบิดนี่ครับ5,000นี่ครับไอ้รถเล็กๆนี่อาจจะมีเกราะป้องกันระเบิดดีหรือเปล่าก็เป็นไปได้ครับนี่ครับยิงทีก็ 5,000 6,000แต่ก็ดีครับรถเราก็ถือว่าหนาโอ้โห2 คันเลยครับสัญญาณแดงแบบนี้ต้องใส่เล่นกับบอทนะทุกคนกลายเป็นบอทไปแล้วชนครับแตกใส่วิ่งยิงชนเอาก็แล้วกันนะครับทุกคนผมว่าหลายๆคนคงเล่นสไตล์นี้กันอยู่นะครับยิงแล้วชนผมว่าอาจจะทำให้ได้คิวมากขึ้นครับยิงฮะดูครับจ่อ 5,000เองกระแทกหน่อยยิงต่ำไปหน่อยครับตีนตะขาบกระแทกนิดนึงยิงครับโอ้โหแทนที่จะระเบิดไปเลยนะครับกลับไม่ครับกลับไม่ระเบิดครับยิงครับเนี่ยยังไม่พังเลยทุกคนได้ดาเมจ 10,000คน
สรุปก็คือวิ่งแล้วชนน่าจะดีครับแต่ระวังเรื่องหมอกเรื่องควันหน่อยสำหรับเจ้าคันนี้ก็มีประมาณนี้ครับสำหรับเจ้า VZ 120C ที่หลายๆคนถามเข้ามาว่ายังใช้ดีไหมส่วนตัวมองว่าดาเมจไม่ค่อยสม่ำเสมอนะครับแล้วก็คือต้องอัพเยอะนะครับสรุปคือต้องอัพเยอะแล้วสิ่งสำคัญเลยคือไม่มีกล้องจับความร้อนก็ลองพิจารณากันดูฮะแต่ผมเล่นแล้วก็เล่นแบบทิ้งระยะหน่อยอะไรหน่อยก็ถือว่าใช้ฟาร์มได้อะไรได้คือซื้อมาแล้วก็ต้องใช้เนาะถ้าซื้อมาแล้วไม่ใช้ก็เสียประโยชน์แน่นอนครับ